เขาว่าเฟรชชี่กำลังจะหมดไปโอ้ my god ทั้งชั้นนั้นคือรู้จักกันหมดเลยแบบรู้จักรุ่นน้องรู้จักรุ่นพี่ก็คือรู้จักกันหมดเลยแต่พอมาอยู่มหาลัยด้วยความที่เราก็แบบมาจากคนละต่างแดนใช่ไหมเราต้องมาทำความรู้จักใหม่กันหมดมันก็ค่อนข้างยากว่ามาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิตามิน Official กับรายการว่ามาและตอนนี้นะคะเราก็ดำเนินมาถึง EP ที่4แล้วค่ะจากชุดพวกเราทุกคนก็คงจะเดาได้ไม่ยากนะคะว่าเราจะมาพูดเกี่ยวกับอะไร EP นี้มีชื่อว่าโตเป็นสาวแล้วนะโดยเราจะมาพูดเกี่ยวกับสาวท่ายายเกี่ยวกับชีวิตสาวรำวงอายุ19ปีสาวรำวงอยู่ใส่กระโปรงได้ไหมนะคะใดๆนั่นแหละค่ะเราจะมาพูดแบบชีวิตมหาลัยที่เราอยู่มา1 ปีเต็มตอนนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างรู้สึกแบบเขาว่าเฟรชชี่กำลังจะหมดไปโอ้ my god จริงรู้สึกว่ากำลังจะแก่รู้สึกแกรับไม่ได้วะจะร้องไห้ไม่ได้แล้วจะเป็นสเก็ตเดียแล้วทุกคนโอ้ my god จะเป็นพี่รุ่น2แล้วจะไปแอลรุ่นน้องเดินได้เข้ามาเด้อใดๆก็คือตอนอยู่เป็นเฟรชชี่ปี1อ่ะก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะแบบมีรุ่นพี่ปี2แบบว่ามาร้องเพลงแบบว่าอะไรนะว่าพี่คนนี้ปี2รักน้องปี1เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเดี๋ยวเราร้องเองเดี๋ยวกูร้องเองใช่เรากูปี2เดี๋ยวกูร้องให้น้องปี1แล้วชีวิตมหาลัยกับชีวิตมัธยมของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันยังไงไหนลองมาเล่าให้ฟังหน่อยพวกอย่างการปรับตัวชีวิตสังคม how to make friend อะไรอย่างเงี้ยก่อนอื่นจะไปเรื่องอื่นชีวิตมหาลัยดูได้ไงมากดูหวยดีก็คือคันเลอร์ฟูลใดๆก็คือตอนไปทำผมก็คือบอกแม่บอกช่างว่าแบบคุณพี่คะอยากได้เรนโบว์คุณพี่ทำได้ไหมคะคุณพี่ตอบด้วยความมั่นใจได้ค่ะคุณน้องก็เลยจัดมาเลยค่ะแล้วคือไม่ใช่เลยนะแก้วแล้วคือไม่ใช่เลยนะวันนั้นน่ะก็คือนอนอยู่ตื่นมาเห็นข้อความประกาศส่งลงมาแบบมึงก็สีไหนดีอะไรเงี้ยก็คือสีในเรฟเฟรนซ์ก็คือเป็นเรนโบว์ที่แบบสีสดใสสวยจริงแต่พอเพื่อนทำมาแล้วตอนเพื่อนถ่ายมาให้ดูคือมึงยื่นเล็บทุกอันใช่ปะคือรู้สึกว่าอันนั้นเรนโบว์แต่เนี่ยนกแก้วจริงแต่ใดๆก็คือเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยว่ากฎระเบียบต่างๆเนี่ยมัน flexible ขึ้นมันไม่เคร่งครัดแบบไม่ว่าจะเป็นการทำผมการแต่งตัวอะไรเงี้ยแต่ต้องหูต้องหูใส่ต้องหูได้เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าอย่างของเราไม่แน่ใจว่ามหาลัยอื่นแบบมีกฎเข่งครัดเรื่องการแต่งตัวขนาดไหนแต่เราต้องออกตัวก่อนว่าพวกเราเป็นนักศึกษาจากมหาลัยเอกชนแห่งหนึ่งนะคะมหาลัยเราจะไม่ได้แบบว่าฟิกขนาดนั้นก็คือสามารถใส่ชุด private ไปเรียนได้อะไรเงี้ยไม่ต้องแบบใส่ชุดนักศึกษาทุกชั่วโมงทุกคลาสที่มีเรียนอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่อาจารย์ที่นี่เขาก็แบบไม่ได้เคร่งเท่าไหร่เพราะแบบจะใส่อะไรมาก็ใส่แค่ให้เหมาะกับสถานที่ก็พอใช่เพราะแบบเรื่องสีผมอะไรเงี้ยเห็นกันทั่วมหาลัยเลยแบบเดินไปก็คือสีส้มสีเขียวสีเหลืองสีฟ้าสีสะท้อนแสงคือแบบพูดเลยว่าร้านทำผมร้านเสริมสวยเนี่ยนะคะเศรษฐกิจประเทศไทยขับเคลื่อนได้ด้วยเด็กมอเราจริงค่ะก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นเขามีถักเปียแบบว่าทั้งหัวฟิลเรียนลองแล้วแบบเป็นสีก็มีแบบนั้นก็คือไปเรียนได้เหมือนกันทุกคนแล้วพวกทำเล็บสวยๆก็คือยาวๆคือไปเรียนได้เหมือนกันค่ะก็คือกรีดกายไปเรียนเลยแต่ก็คือแบบเล็บสวยเห็นตั้งแต่แบบ100 เมตรเดินมาก็แบบรู้เลยว่าใครแต่ก็นั่นแหละแต่ว่าบางคณะอย่างเช่นแบบการบินหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีอาจารย์ที่เคร่งครัดนิดนึงว่าแบบต้องใส่ชุดนี้ในการเข้าเรียนนะอะไรอย่างงี้ก็แบบแล้วแต่คณะด้วยอย่างบางคณะเขาก็แบบห้ามย้อมสีผมเพื่อให้เกียรติกับคณะเขาแบบห้ามทำเล็บห้ามไว้เล็บยาวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คณะไว้มันก็แล้วแต่คณะด้วยแล้วแต่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยใช่เราพูดถึงเรื่องสังคมดีกว่าเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งแรกที่เข้ามหาลัยเราต้องปรับตัวเลยก็คือสังคมคิดว่าสังคมมหาลัยกับสังคมแบบมัธยมต่างกันยังไงคือในส่วนของนี่นะรู้สึกว่าสังคมมหาลัยมันจะมีความกว้างกว่าเพราะในมัธยมเหมือนเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยแบบเป็นสเปิร์มใช่ไหมคืออยู่ด้วยกันมาแบบตั้งแต่อนุบาลแล้วก็อาจจะแบบรู้จากทุกคนในโรงเรียนอยู่แล้วแต่พอมาอยู่มหาลัยด้วยความที่เราก็แบบมาจากคนละต่างแดนใช่ไหมเราต้องมาทำความรู้จักใหม่กันหมดมันก็ค่อนข้างยากตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็โอเคขึ้นนะแบบก็ได้รู้จักเพื่อนเยอะขึ้นแต่นี่จริงตรงที่แบบว่าช่วงมัธยมเราจะรู้จักทุกคนเว้ยสมมตินะเราอยู่ห้องนึงเพื่อนอยู่ต่างห้องก็คือรู้จักกันทุกคนแบบทั้งชั้นนั้นคือรู้จักกันหมดเลยแบบรู้จักรุ่นน้องรู้จักรุ่นพี่ก็คือรู้จักกันหมดเลยแต่ว่าในมหาลัยขนาดเราเรียนวิชาเดียวกันห้องเดียวกันไม่รู้จักใครเลย
อันน่าก็คือมึงเขาอยู่สาขาเดียวกันกับเราเหรอวะ อ้าวเหรอกูไม่เห็นรู้จักเลยไม่เห็นเคยเห็นเลยตลอดแล้วยิ่งเรียนออนไลน์ด้วยก็ยิ่งแบบยิ่งไม่รู้จักเลยคือแบบบางคนก็เห็นผ่านๆอย่างของพวกเราเรียนในซูมแล้วทีเนี้ยเราก็จะอยู่แค่หน้าที่ตัวเองอยู่ไม่ก็อาจารย์อยู่2 อันก็แบบไม่เลื่อนไปเลื่อนมามันก็จะไม่เจอใครด้วยใช่จะเจอบ่อยก็แค่คนที่แบบว่าอาจารย์เรียกถามบ่อยๆหรือไม่ก็แบบว่าคนเด่นๆคนเปิดกล้องใช่แล้วพอวันเปิดเทอมเพื่อนก็จะแบบว่าเฮ้ยเรารู้จักเธอเราเห็นเธอผ่านซูมแล้วก็อยากจะมีมารยาทนะว่าแบบเฮ้ยจำได้เหมือนกันแต่ในหัวก็คืออีนี่ใครวะใช่มันบางเพื่อนบางคนไม่เคยเปิดกล้องไงแล้วแบบเห็นแค่ชื่อก็แบบอาจจะผ่านตาแค่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นหน้าก็คือแล้วเป็นชื่อจริงเลขที่อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบโอ้จะรู้ไหมเนี่ยจริงแต่ของเราเรารู้สึกว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างเช่นของมัธยมมันจะเป็นการที่แบบว่าห้องหนึ่งจะเรียนพร้อมกันเลยทุกวิชาอะไรเงี้ย40-50 คนในห้องอะไรเงี้ยจะแบบอยู่ด้วยกันตลอดแบบ8 ชั่วโมงที่เรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าของมหาลัยก็คือเขาจะแบ่งเซกชันกันแล้วก็จะมีแบบว่าภาคเช้าภาคบ่ายใช่ภาคเช้าภาคบ่ายแล้วก็จะมีให้เลือกตารางเรียนเองเพราะฉะนั้นบางคาบก็จะเจอกับคนนี้บางคาบก็จะแบบเจอกับอีกกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยคือแต่ละคาบมันก็เรียนชนกันบ้างไม่ชนกันบ้างมันทำให้แบบว่าเราไม่ได้แบบมีเวลาในการ make friend มากขนาดนั้นแต่ข้อดีมันก็จะมีอยู่ตรงที่ว่าบางวิชาบางsection อะไรเงี้ยจะเรียนรวมกับคณะอื่นมันก็จะทำให้เราแบบว่ารู้จักเพื่อนต่างคณะด้วยได้มี connection ใช่เวลาทำงานมันก็จะ flow ขึ้นแล้วอย่างนี้คือแบบว่าทุกคน make friend กันยังไงคือแบบคือเรียนไหนจะออนไลน์ไหนจะแบบเรียนแค่10 กว่าคนช่วงแรกที่โควิดยังไม่ระบาดเลยก็จะแบบว่าชวนกันไปกินข้าวนู่นนี่นั่นของเราคือก่อนที่จะเข้ามหาลัยเราจะใช้แอปพลิเคชันแอปหนึ่งในการเขียนแฮชแท็ก63เพราะว่าของเราเป็นรุ่น63แล้วพอเข้าแฮชแท็กนี้ไปเราก็จะแบบเซิร์ชว่าแบบมีใครเรียนคณะนี้ค่ะสาขานี้ใช่แล้วก็จะไปเจอกันในนั้นสร้างกลุ่มไลน์อะไรเงี้ยแล้วแบบช่วงแรกๆที่เรายังไม่รู้จักใครเราก็จะแบบรู้จักแต่คนในกลุ่มไลน์ใช่ไหมเราก็จะแบบเฮ้ยไปกินข้าวกันแล้วก็พบปะสังสรรค์นู่นนี่นั่นพอผ่านเรื่องของการ make friend การแบบเข้าสังคมใดๆไปแล้วการเรียนล่ะเมื่อกี้แบบเราเกินไปแล้วว่าแบบการเรียนแบ่งเป็นsection อะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของอาจารย์ว่าแบบเป็นไงเพราะเขาบอกว่าอาจารย์บางคนไม่ตามงานเลยนะแบบปล่อยมากให้เราแบบว่ารับผิดชอบชีวิตตัวเองอะไรใช่ให้เราแบบว่ารับผิดชอบชีวิตตัวเองใช่จริงนะอย่างเช่นแบบว่าเราส่งงานเลทหรือว่าเราขาดงานชิ้นไหนอาจารย์จะให้เราไปตามเองแต่ถ้าเป็นมัธยมอาจารย์ก็จะแบบฝากตะวันเธอลืมงานชิ้นนี้นะอย่าลืมส่งนะลูกอะไรอย่างเงี้ยจำได้เลยตอนประถมก็คือฉันจะตีเธอจนกว่าเธอจะเอางานชิ้นนี้แล้วคือเพื่อนโดนตีหน้าฉันทุกวันวันละ1 แปะกว่าใช่เวลาไม่ส่งกันบ้านก็แบบใครยังไม่ส่งยื่นมือมาคือเป็นมันเป็นแถวเลยแล้วคือแบบว่าไม่ใช่อะไรนะคือถ้าเป็นอาจารย์วิชาอื่นแบบก็จะโอเคอยู่เพราะว่าจะโดนตีแค่ตอนที่เจอในคาบใช่ปะแต่ประเด็นคืออาจารย์คนนั้นที่ออกกฎนี้เป็นอาจารย์ประจำชั้นก็คือเจอกันทุกวันก็คือเขาก็จะแบบว่านิชารีส่งหรือยังแต่ประเด็นคือเราเป็นคนส่งงานตรงเวลาไงก็แบบโอเคหน่อยแต่คือเพื่อนในแก๊งก็คือแบบส่งหรือยังค่ะอาจารย์บางคนยังไม่ต้องถามเลยแบมืออาจารย์เอาเลยค่ะบางคนยังไม่ต้องถามเลยแบมืออาจารย์เอาเลยค่ะหนูรู้ตัวดีค่ะแต่พอมามหาลัยก็คือไม่มีเรื่องแบบนี้เลยและอย่างหนึ่งที่ชอบมากก็คือการไม่ต้องเคารพธงชาติตอนเช้าจริงค่ะไม่ต้องทำให้เราต้องแหกขี้ตาตื่นมาแบบมึงเคารพธงชาติแล้วอะไรเงี้ยไม่มีแล้วก็ฟังเรื่องซัมติงอีกประมาณ30 นาทีจริงอย่างเงี้ยตากแดดจนแบบว่าตั้งแต่แบบว่าเป็นคนเป็นอยู่ยันเป็นไก่ย่างจริงค่ะแล้วก็มหาลัยเรียนในตรงที่ห้องในทุกห้องเป็นแอร์ส่วนใหญ่แต่ของมัธยมก็คือพัดลมและพัดลมบางตัวพัดลมบางห้องติดแค่ตัวเดียวแล้วก็คือแบบกูขอร้องนะกูร้อนแต่จะแต่งติดตัวเดียวขอร้องคือเราชอบเป็นเด็กหน้าห้องไงแล้วคือด้วยการที่โรงเรียนเรามันจะมีพัดลมแบบว่าตัวใหญ่ๆที่มันติดบนเพดานใช่ปะคือต่อให้เราจะอยู่ในตำแหน่งที่มีพัดลมเราก็ไม่ใช่จะอุ่นใจนะก็คือมันจะลงมาบาดคอกับตัวคือนั่งมองอย่างนี้กับเพื่อนแล้วก็แบบไม่มีสมาธิในการเรียนเลยแล้วบางตัวมันแบบแกะก็กำลังจินตนาการอยู่ในใจว่าน็อตมันกำลังจะหล่นเลยอะไรคือถ้าสมมติเนี่ยคือคิดทุกวิถีทางว่าแบบว่าถ้ามันตกลงมาฉันจะต้องหลบทางไหนให้มันแบบว่ามันจะเบี่ยงมาทางไหนต้องหลบทางไหนให้แบบไม่ฟันคออะไรเงี้ยแต่นี้คือเป็นเหมือนกันคือบางทีน้องแบบคือเปิดเบอร์2นะแต่คือน้องแบบวิวแบบน้องหัวเราะ
คือกูก็อยากจะเย็นแต่มึงก็อยากเสียงดังได้ไหมน้องกูกลัว ก็คือถ้ามีเสียงปุ๊บใจไม่ดีแล้วหนึ่งจริงแต่มอเรานี่คือขึ้นชื่อเรื่องการแบบว่าแช่ฟีดนักศึกษาก็คือแอร์เย็นจริงทั่วถึงมากแล้วนอกจากพวกแบบเรื่องการเรียนพวกการใช้ชีวิตในหออย่างเงี้ยมีไหมอุ๊ยชีวิตในหอปรับตัวเยอะเลยนะจริงจริงต้องอยู่คนเดียวเยอะขึ้นต้องแบบทำความสะอาดเองทำกับข้าวกินเองเยอะขึ้นนะมากกว่าที่แบบอย่างเช่นเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าถ้าอยู่กับแม่จะแบบพักกาตื่นได้แล้วจะ8 โมงแล้วไปอาบน้ำแต่พออยู่นี่คือนาฬิกาปลุกไม่ดังก็คือนอนยาวไม่ปลุกปุ๊บปิดนาฬิกาปลุกแล้วนอนต่อนั่นคือเหตุผลว่าทำไมลิต้าต่อให้มีคัดเที่ยงก็ยังไปบ่ายโมงลิต้าคือกูขอร้องเลยอาจารย์นัดเที่ยงลิต้าไปประมาณบ่ายครึ่งแล้วกูแบบลิต้าอีกครึ่งชั่วโมงแบบขาดเลิกคือมึงไม่มาไหมไม่มาไหมไม่มาไหมเรียนพรุ่งนี้แล้วกันแบบมึงไปเรียนออนไลน์ไหมคือไม่ใช่อะไรหรอแบบสมมติว่าคัดเที่ยงใช่ปะแม่งตื่นเที่ยงเว้ยแล้วแบบเวลาที่จะแต่งตัวเวลาที่จะอะไรโอ้ my god แต่คือจะไปมหาลัยในสภาพศพก็ไม่ได้มันไม่ใช่แบบวิถีของเราก็เลยต้องแต่งตัวแต่พอแต่งตัวไปก็คือเรียนครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็โอเคอะไรเงี้ยพระธานสั่งงานก็ดีแต่ว่าก็ดีที่แบบว่าอาจารย์ก็ยังแบบเมตตาในการเช็ค attendance ให้นะคะไม่งั้นก็คือร่วงค่ะลิต้าคือไม่มีได้เข้าคลาสสักคลาสนะคะแต่ของลิต้ามีแบบเดี๋ยวต้องแต่งตัวเดี๋ยวต้องนี่เลยอันนี้คือเปิดตู้มาเสื้อกีดกับกางเกงลายช้างแล้วกันแล้วก็เดินไปเรียนแบบสภาพชิวๆแต่แบบพวกเวลาปรับตัวกับหอมันยากตรงที่ก่อนหน้านี้สมมติเราตื่นเช้าใช่ไหมก็จะมีพ่อแม่คอยปลุกมีอาหารที่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วทุกวันนี้เหรอถ้าตื่นสมมตินะเรามีเรียนเช้า8:40เนี้ยตื่นประมาณ7-8 โมงเอาเวลาที่ไหนไปทำอาหารก็คือรอกินบ่ายรอกินเที่ยงทีเดียวเลยแล้วรอกินตอนเลิกค่ะแล้วกันคือหิวโซมแล้วค่ะทุกคนก็คือแบบเรียนไปแบบท้องร้องแบบเมื่อไหร่จะเลิกสุดท้ายยังไม่ทันเลิกลงไปหาอะไรกินละจริงก็คือแต่ว่าของเราด้วยความที่แม่เขาปลูกฝังให้ตั้งแต่เด็กว่าเราจะต้องกินข้าวเช้าใช่ไหมแล้วเรารู้ว่าเราเป็นคนแบบตื่นสายอะไรเงี้ยก็จะทำตั้งแต่เย็นแล้วก็ตอนเช้ามาเวฟกินอะไรอย่างเงี้ยความคิดดีเนาะแต่ว่าใดๆคือพูดถึงเรื่องการอยู่หอจะบอกเลยว่าประสบการณ์การไปห้องผักกาดครั้งแรกๆแล้วเราเห็นผักกาดแบบขัดถูๆทุก15 วินาทีคืออะไรคือนั่งทำงานด้วยกันอยู่ดีๆสักพักหนึ่งอะไรมันอยู่ใต้โต๊ะแล้วไปผักกาดกำลังนั่งเพื่อนทำอะไรฝุ่นมันเข้าไม่สะคือใจเห็นป่วยแล้วดีเมื่อกี้นุ่มขัดไปเดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาสกปรกก็แบบสมมตินั้นนั่งโซฟาอยู่หันมาทีไปถูพื้นตอนไหนวะเนี่ยใช่แล้วก็แบบสักพักหนึ่งนั่งผักกาดหายไปไหนวะเข้าห้องน้ำว่างใช้ชีวิตอยู่กับการทำความสะอาดก็เลยแบบเข้าใจว่าเพื่อนเป็นคนรักความสะอาดแล้วก็น่าจะแบบทำงานบ้านตั้งแต่แบบอยู่ที่บ้านรักเกินไปทำเป็นกิจวัตรประจำวันแต่ผักกาดบอกไม่เพิ่งมาเริ่มทำตอนอยู่แบบอยู่คนเดียวใช่ตอนอยู่ที่บ้านคือจะมีคนทำให้ไงเราไม่ต้องทำเองขี้เกียจแหละแต่ก็คือเชี่ยวชาญมากเชี่ยวชาญมากตอนแรกนึกว่าแบบเฮ้ยคือเป็นโปรในด้านนี้มากคืออย่างล่าสุดผักกาดบอกว่าให้เราไปขัดท่อแล้วเราแบบสงสารเราสงสารนะคือในชีวิตนี้คือเคยมันเยี่ยวจริงคือมันน้ำตาไหลเลยวันนั้นคือแบบคือเราก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้เหมือนกันไม่ชอบเหมือนกันคือรู้นะว่าห้องน้ำคือเราเป็นคนใช้เองแต่แบบเวลาทำความสะอาดคือแบบจริงๆแล้วหรือเราควรใช้เงินแก้ปัญหาโดยการจ้างแม่บ้านมันทำใจไม่ได้ไหมเพราะแบบปกติก็ไม่ได้ทำเองก็เลยแบบแม่บ้านไหมจุดนี้นะแล้วทั้งหมดทั้งปวงที่เราพูดมาค่ะทุกคนมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่กำลังจะแบบเข้ามหาลัยไหมอยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวกับการหาเพื่อนใหม่หรอกเพราะแบบทุกคนก็คือต่างที่ต่างทางต่างจังหวัดก็คือเหมือนเพิ่งมารวมตัวกันแล้วเราก็หา make friend ได้ไม่ยากเพราะแบบทุกคนก็แบบใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยก็แบบไม่ต้องกลัวไปใช่เพราะเราเชื่อว่าแบบว่าคนประเภทเดียวกันจะดึงดูดเข้าหากันมีแน่ละเราสะทุนหมาเข้ากันได้เยี่ยจริงๆเลยก็คือนั่นแหละแบบอย่ากลัวว่าจะเข้ากับใครไม่ได้เพราะว่ามันก็จะมีคนที่แบบว่ามีรสนิยมขายกันแบบทำอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะแบบเข้ากันได้เองใช่แล้วก็เรื่องการอยู่คนเดียวในหอก็คือเดี๋ยวคุณก็ปรับตัวได้เองค่ะทุกคนของเราสำคัญที่สุดอยากฝากเรื่องการเรียนเพราะเรารู้สึกว่าการเรียนสุดท้ายแล้วการมามหาลัยคือการโฟกัสการเรียนไงเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเลือกคณะไหนสาขาไหนอยากให้เลือกในสิ่งที่ตัวเองรักที่จะทำหรือชอบที่จะทำมันไปเลยเพราะว่าเราจะได้มีแรงบันดาลใจในการที่จะแบบว่า
ทำมันออกมาให้ดีที่สุดไม่ว่าแบบคนรอบข้างจะแบบว่าพูดยังไงหรือว่าแบบมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเรียนของเรายังไงอะลองคุยดูนะคะเพราะว่าเราเข้าใจว่าบางคนผู้ปกครองอาจจะแบบว่าอยากให้เรียนคณะหนึ่งแล้วลูกก็อยากเรียนอีกคณะหนึ่งอะไรเงี้ยลองบอกให้ผู้ปกครองเข้าใจแล้วเราเชื่อว่าผู้ปกครองจะแบบโอเคถ้าเหตุผลเรามันแบบสมเหตุสมผลใช่เพราะสุดท้ายแล้วพ่อแม่ทุกคนแค่อยากให้ลูกอะเรียนในสิ่งที่สามารถเอาไปทำมาหากินแล้วแบบมีเงินใช้รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้แล้วก็ไม่ลำบากในอนาคตใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าจะชอบอะไรรักอะไรทำไปเลยค่ะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสำเร็จและเราก็เชื่อว่านะคะทุกคนที่มีแพชชั่นเนี่ยจะพาตัวเองไปสู่จุดที่ตัวเองอยากที่จะอยู่ได้ใช่ใช่ทำในสิ่งที่ตัวเองรักก็พอเพราะว่านี่คือชีวิตเราจะต้องอยู่กับมันไป for the rest of our life so ตัดสินใจดีๆค่ะใช่ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วเนาะกับ EP ที่4โตเป็นสาวแล้วนะค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะบ๊ายบาย